วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูส้มตำทอดค่ะเส้นมะละกอนะคะชุบแป้งทอดกรอบๆแล้วเราจะนำไปราดน้ำยำแบบน้ำส้มตำแบบนี้นะคะ เพียงแค่เราทอดเส้นมะละกอให้กรอบแล้วก็นำส่วนที่จะทำส้มตำมาทำเป็นน้ำยำแทนแล้วมาราดทานนะคะเพื่อนๆรสเด็ดมากค่ะไปตามชมในคลิปเต็มนะคะ